สวัสดีครับวันนี้ผมจะมากินหมากฝรั่งนี่ครับแต่สีฟ้าเอาไปแล้วมันเป็นหมากฝรั่งเปลี่ยนสีลิ้นกินไปแล้วสีฟ้าต่อไปสีเขียวแป๊บนึงนะเอาแบบหยอกตอนอมแล้วจะเป็นสีเขียวน้ำเปรี้ยวไม่รู้รสอะไรอาจจะเป็นรสแอปเปิ้ลเขียวต้องขอใช้กระจกนะฮะของมองไม่ค่อยเห็นในกล้องผมไม่ค่อยเห็นแล้วผมขอดูมองบังฟ้าเริ่มเขียวมากเลยมันเป็นเหมือนแบบเนี่ยเลือกกันได้ครับหมักฝรั่งเปลี่ยนสีเลยนะอย่างนี้มันจะมีสีเขียวสีฟ้าเดี๋ยวผมมาครับอีกครั้งหนึ่งเอาไม่รู้ไม่ได้ครับก็ทิ้งแล้วทำในสีชมพูกับสีม่วงครับอีก2จะเป็นโทนสีดำซื้อกันได้ประมาณ30 บาทกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคลิปนี้ให้ชอบครับแค่นี้นะครับ